เข้าวังวันแรกก็โดนแต่งตั้งเป็นพระสนมเอกซะแล้วสตรีตระกูลเสวียไม่มีวันยอมเป็นอนุท้องลูกชาวบ้านยังจะมาเป็นฮองเฮาของข้าอีกหรือใช่สิเสวียเนียนเจ้ามันไร้ยังอายเกิดคลอดลูกชายมันจะทำยังไงข้าไม่เพียงต้องช่วยไอ้ผู้ชายเฮงซวยเลี้ยงลูกยังต้องยกราชบัลลังก์ให้มันอีกถึงหัวข้าจะถูกสวมเขาเกี่ยวไปบ้างแต่ฮองเฮาของข้าจะมาสวมเขาให้ข้าไม่ได้นี่คือศักดิ์ศรีเฮือกสุดท้ายของข้าหรือว่าข้าไปอยู่ตำหนักยินดีมีเรื่องดีแบบนี้ด้วยหรือรีบออกราชองค์การเสียก่อนที่เจ้าจะเอ่ยปากสั่งซะอีกข้าไม่ไปตำหนักเย็นหรอกข้าออกราชองค์การไปแล้วนะเจ้าร้องอุทานอะไรของเจ้านี่เจ้ากำลังขัดราชองค์การนะหัวมีอยู่หัวเดียวอยากเสียมันไหมล่ะเสวียนเนียนตกลงเจ้าจะเอายังไงกันแน่ตำหนักเย็นหรือไม่เย็นข้าไม่สนหรอกแต่อย่างน้อยมันก็ต้องพออยู่ได้สิตำหนักเย็นนะมันอยู่ไม่ได้นะเจ้าว่ามันอยู่ได้เจ้าก็ไปอยู่เองยังไงข้าก็ไม่อยู่งั้นเจ้าจะไปอยู่ที่ไหนล่ะตำหนักที่ดีที่สุดใหญ่ที่สุดในวังไงนั่นมันตำหนักบรรทมของข้านะก็ได้งั้นข้าขออาศัยที่ของเจ้าไปก่อนละกันเจ้าเพ้อฝันไปแล้วหรอมั้งอย่ามาเรียกข้าว่าเจ้าหมานะห้ามเรียกเด็ดขาดได้ฮ่องเต้ผู้เกรงไกรปรีชาสามารถของข้าลองคิดดูสิข้าเพิ่งเข้าวังวันแรกก็โดนส่งไปตำหนักเย็นแล้วพอตรวจเจอว่าท้องทั้งแผ่นดินก็จะรู้กันหมดว่าเจ้าถูกข้าสวมเขาเขียวแต่ถ้าข้าไปอยู่ตำหนักเจ้าสัก2 วันก็คงไม่มีใครสงสัยว่าหัวเจ้าเขียวปีแน่นอนเห็นแก่ที่เราเป็นเพื่อนเล่นกันมาแต่เด็กช่างเถอะเจ้ามาอยู่สัก2-3 วันก่อนข้าจะให้คนไปซ่อมตำหนักเย็นพอซ่อมเสร็จเจ้าก็ย้ายออกไปทันทีข้าชอบเดินเท้าเปล่าฉะนั้นในตำหนักต้องปูพรมให้เต็มได้พรมอย่างดีก็ยิ่งดีข้าชอบกล้วยไหมในสวนปลูกไว้ได้เลยยิ่งพันหายากยิ่งดีข้าต้องซ้อมรำด้วยเจ้าต้องเคลียร์ที่ว่างให้ข้าด้วยนะหรือไม่ก็สร้างชิงช้าในลานด้วยห้องครัวเล็กต้องมีสักห้องจะได้สะดวกเวลาข้าทำกับข้าวนี่มันถูกเนรเทศมาตำหนักเย็นนะใครกำหนดว่าตำหนักเย็นต้องโสมเจ้าออกไปเลยตำหนักบรรทมของไอ้ฮ่องเต้หมาดีจริงนั่นและแต่พอเดินวนดูรอบนึงทำไมถึงรู้สึกเบื่อไม่สนุกเลยนะอะไรนะตำหนักเย็นยังมีตกแต่งใหม่ด้วยหรือเรื่องแค่นี้ก็ตื่นเต้นได้ยินว่าจะขุดทะเลสาบเทียมในตำหนักเย็นปลูกไม้ดอกไม้ประหลาดเต็มไปหมดสร้างชิงช้าหยกขาวนี่มันไหนละการในประเทศเข้าตำหนักเย็นก็เพราะงี้ไงพระสนมเสวียถึงเป็นรักแท้ของฮ่องเต้ได้รับความโปรดปรานหนึ่งเดียวเลยรักแท้หรือไม่แต่ก็พูดตามตรงนะเรื่องนี้ไอ้ฮ่องเต้หมาก็ทำได้เข้าท่าอยู่เสวียนเนียนเจ้าพูดอีกทีสิเห็นแก่ที่วันนี้เจ้าทำตัวเข้าท่าผ้าห่มผืนนี้ข้าให้รางวัลเจ้าต่างคนต่างอยู่ไม่ก้าวก่ายกันเจ้าเข้าใจให้ดีนะนี่คือตำหนักบรรทมของข้าเจ้าก็รู้ว่าเจ้านอนหลับไม่สบายอย่างมากก็แค่เจ้าทรมานอยู่คนเดียวแต่ถ้าข้านอนไม่สบายมันก็จะกลายเป็นเรื่องของ2 คนนะหาเจ้านี่ดูเจ้ากระโดดโลดเต้นคล่องแคล่วขนาดนี้ตรงไหนเหมือนคนท้องกันทำไมข้าต้องมานอนพื้นแข็งๆด้วยมีเหตุผลแฮะเตียงก็ใหญ่เจ้าจะมานอนด้วยกันไหมล่ะไม่จำเป็นหรอกข้าว่าพื้นกระเบื้องนี้หน้าหนาวอุ่นหน้าร้อนเย็นดีถึงข้าจะโดนสวมเขาก็ต้องให้ข้ารู้ให้กระจ่างสิข้าอยากเห็นนักว่าใครกล้าขนาดนี้ข้าไม่รู้หรอกอาจจะเป็นหมาสักตัวมั้งเสวียนเนียนเจ้านี่ถือวิสาสะคิดว่าตำหนักเฉียนชิงเป็นบ้านตัวเองจริงๆเจ้าคิดว่าฮ่องเต้ชอบเจ้าจริงๆหรือเขาแค่ทำเพื่อปลอบใจพวกลุงฝ่ายบิดาเจ้าเท่านั้นแหละ
ใช่เจ้าพูดถูกหมดเลยจะไปเถียงกับนางโง่สวยใสสมองกลวงแบบนี้ทำไมตามไปก็พอเปล่าเรื่องนี้ไม่มีจริงๆเจ้ามีสิเสวียนเนียนๆอย่ามาเสแสร้งทำเป็นสูงส่งพ่อเจ้าก็ตายไปแล้วไม่มีที่พึ่งพิงในวังหลังนี้เจ้าไม่ใช่อะไรเลยแล้วโยนเจ้าทิ้งเหมือนผ้าขี้ริ้วเบื่อไม่เบื่อข้าไม่สนหรอกแต่พอถึงการตายของพ่อข้าเจ้านางโง่สวยใสถือว่าเหยียบกับระเบิดแล้วล่ะที่ข้ายืนหยัดอยู่ในวังหลังได้ไม่เคยพึ่งพ่อข้าเลยและไม่ใช่ชาติกำเนิดของข้าพึ่งความโปรดปรานหนึ่งเดียวที่ฮ่องเต้มีให้ข้าต่างหากหวุดหวิดเกือบหลุดปากเรียกไอ้ฮ่องเต้หมาไปแล้วเจ้าพูดเหลวไหลไม่รู้จักอายฮ่องเต้ออกองค์การชัดๆบีบให้กรมโยธาเร่งงานทั้งวันทั้งคืนซ่อมตำหนักเย็นพอซ่อมเสร็จเจ้าก็ต้องถูกไล่ออกไปทันทีนี่ก็เรียกว่าโปรดปรานหรือเจ้าไม่เข้าใจหรอกฮ่องเต้เคยบอกข้าด้วยความรักว่าเจ้าคิดว่าทำไมข้าถึงดื้อจะเข้าตำหนักเย็นข้ากลัวว่าถ้าข้าไม่เข้าตำหนักเย็นฮ่องเต้จะโปรดปรานข้าคนเดียวทุกวันแล้วพวกเจ้าในวังหลังก็ต้องเป็นม่ายทั้งเป็นกันหมดสุดท้ายก็มีข้าเสวียนเนียนๆคนเดียวที่ต้องแบกรับภาระหนักทั้งหมดของวังหลังนี้เจ้าโกหกไม่มีพลังต่อสู้เอาเสียเลยว่าไปแล้วพลังของไอ้ฮ่องเต้หมายังแข็งกว่านางอีกอย่างน้อยไอ้ฮ่องเต้หมาโดนด่ายังกล้าโต้กลับบ้างพระสนมาหวังไหนว่าสิ่งที่เจ้าพึ่งพาคือความโปรดปรานที่ข้ามีให้ไงวันนี้ข้าจะโปรดปรานเจ้าให้เต็มที่เลยเรียบเรียงคำพูดใหม่แล้วพูดอีกทีข้าอยากนอนเตียงพื้นมันแข็งวันนี้ข้าเข้าว่าราชการเช้ายืนจนหลังแทบจะตั้งตรงไม่ได้แล้วฟังดูก็น่าสงสารอยู่นะเตียงก็ใหญ่จริงๆถ้ารู้สึกแข็งก็ปูผ้าห่มเพิ่มอีกชั้นสิภายใน10 วันถ้าซ่อมตำหนักเย็นไม่เสร็จพวกเจ้าทั้งหมดใส่หัวไปได้เลยพวกข้าน้อยรับองค์การเจ้าหมาโตขึ้นอารมณ์แบบนี้เอาไปขู่คนอื่นก็ได้อยู่ตอนไม่ได้อยู่ต่อหน้าข้าก็ดูมีบารมีอยู่หรอกตอนฮ่องเต้ลุกขึ้นดูเหมือนหลังจะไม่ค่อยดีนะแต่ว่ากำลังวังชาฮ่องเต้เราจะแผ่วไปหน่อยหรือเปล่าต้องให้ห้องเครื่องตุ๋นซุปบำรุงไตสักหน่อยแล้วล่ะคำนี้เจ้ากล้าไปพูดตรงๆหรือไม่ก็ไปบอกพระสนมเสวียเจ้าบ้าไปแล้วหรือนี่มันต่อว่าซึ่งน่าว่าพระสนมเสวียทำพระวรกายฮ่องเต้สุดโทรมชัดๆงั้นทำไม่ดีไปหาพระสนมหวังมั้งเป็นขุนนางนี่ลำบากจริงๆยังต้องมาห่วงว่าไอ้ฮ่องเต้หมาดีหรือไม่อีกเรียกข้ามาทำไมอะไรเนี่ยหวังช่วยฮวาส่งมาของที่หมอนั่นส่งมาข้าจะกล้ากินหรือเขาต้องวางยาพิษหวังฆ่าแน่นี่เขาส่งมาให้ข้านะต่อให้ในฝันเขาก็ไม่มีทางส่งซุปมาให้เจ้าหรอกอ๋อส่งให้ไอ้ฮ่องเต้หมานี่เองนึกถึงที่พวกขุนนางนินทากันเมื่อกี้ขึ้นมาทันทีไม่รู้ว่าข้าไปเพี้ยนอะไรขึ้นมาถึงได้ส่งซุปบำรุง10 อย่างไปข้ามีอะไรต้องบำรุงด้วยหรือก็เจ้ากำลังท้องพอดีบำรุงหน่อยเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของไอ้ฮ่องเต้หมาข้าเลยตัดสินใจแกล้งทำเป็นไม่รู้ข้าเลยขอแก้ชื่อให้นางชื่อหวังฉงฮวานะหวังชุยฮวาหวังชุยหวังฉงฮวาขอโทษทีข้าพยายามแล้วบีบให้ข้าแต่งตั้งเจ้าเป็นฮองเฮาเสวียนเนียนๆเจ้าคิดยังไงล่ะเจ้าเป็นโรคขี้ลืมหรือไงลืมไปแล้วหรือว่าข้าเข้าตำหนักเย็นเพราะอะไรไปได้แล้วได้ข้าไปเดี๋ยวนี้แหละอ้อบอกหวังช่วยฮวาด้วยว่าคราวหน้าเปลี่ยนซุปอื่นมาตุนซุปบำรุง10 อย่างข้ากินมากไปก็ไม่เหมาะมากเกินไปก็ไม่ดีเดี๋ยวเลือดกำเดาไหลมีเหตุผลแค่งั้นก็ให้เขาตุนอย่างอื่นละกันเสวียนเนียนๆเก่งนะก็ดื่มซุปจนตายไปเลยอย่าหาว่าข้าไม่เตือนละถ้าวันไหนหวังช่วยฮวากล้าวางยาพิษในซุปจริงๆข้าก็ต้องชื่นชมความกล้าของเขาเลยล่ะ
ข้าเป็นถึงพระสนมเอกนะขั้นตอนการชิมตรวจยาพิษเข้มงวดมากเขาอยากเห็นข้าโดนวางยาตายมันยากเกินไปหน่อยล่ะเสวียนเนียนๆตำหนักเย็นซ่อมเสร็จแล้ววันสบายของเจ้าจบสิ้นแล้วใช่วันสบายของข้าจบสิ้นแล้วเพราะวันที่สบายยิ่งกว่าของข้ากำลังจะมาถึงเจ้าก็ฝืนหาความสุขท่ามกลางความทุกข์ไปเถอะข้าอยากดูว่าเจ้าจะสุขได้อีกนานแค่ไหนงั้นข้าก็คงสุขได้อีกนานเลยล่ะไอ้ฮ่องเต้หมาทำงานเชื่อถือได้จริงๆสร้างตามที่ข้าขอแบบแปะๆทุกระเบียดนิ้วท่านนี้คงเป็นพระสนมเอกเสวียสินะไม่ได้เห็นคนงดงามอย่างท่านสนมมานานแล้วพวกเราถึงจะเป็นสนมที่ถูกทอดทิ้งแต่ก็อยู่ในตำหนักเย็นมานานถือว่ามีประสบการณ์อยู่บ้างภายภาคหน้าหากท่านสนมต้องการให้พวกเราช่วยเหลือสิ่งใดบอกได้เลย3 คนบวกกับข้าก็พอดีเลยไม่ใช่หรือมาเล่นไพ่นกกระจอกกันปงถูกแล้ว13 แต้มจ่ายเงินมาเสวียนเนียนๆข้าทำงานหน้าราชสำนักจนหัวหมุนเหนื่อยจะตายเจ้ากลับมานั่งเล่นไพ่สบายใจอยู่ตรงนี้นับไปแล้วพวกท่านเป็นผู้ใหญ่ของเขานะจะไปทำความเคารพเด็กรุ่นหลังทำไมนั่งมาเล่นกันต่อวังหลังห้ามยุ่งการเมืองเข้าใจไหมอีกอย่างตอนนี้ข้าเป็นสนมที่ถูกถอดเข้าตำหนักเย็นแล้วเรื่องวุ่นในราชสำนักของเจ้าข้าก็ช่วยไม่ได้หรอกเสวียนเนียนๆเจ้าเล่นไพ่หวยอะไรเนี่ยดวงแย่ไปหน่อยแล้วมั้งก่อนเจ้ามาดวงให้ข้าดีมากเลยนะชนะรัวๆทุกตาข้าว่าเจ้าขยับไปนั่งที่อื่นหน่อยดีกว่าต้องเป็นเพราะดวงซวยของเจ้ามาฉุดข้าแน่ๆข้าเป็นโอรสวรรค์มีพลังมังกรในตัวเจ้ากล้าหาว่าข้าเป็นตัวซวยหรืองั้นเจ้าลองขยับออกไปสิขยับก็ขยับชนะแล้วเห็นไหมก็เพราะเจ้าดวงซวยเกินไปไงพอเจ้าไปฆ่าก็ชนะทันทีเลยแต่เอามาหลอกไอ้ฮ่องเต้หมาเล่นก็พอดีเลยไม่รู้ว่าไอ้ฮ่องเต้หมาโดนเทพอิจฉาเข้าสิงหรือเปล่าเขานั่งอยู่ข้างหลังข้าครึ่งชั่วยามข้ากลับชนะไม่ได้สักตาเลยเล่นไพ่แล้วไม่ชนะทนไม่ได้จริงๆมีอะไรพูดมาให้วายอย่ามัวอ้อมค้อมอยู่ตรงนี้แม่เจ้าไวๆเรื่องที่เจ้าได้เป็นแค่อนุเจ้าว่าอะไรนะเข้าใจแล้วข้าจะไปปฏิเสธให้เดี๋ยวนี้55แต่พอนึกถึงเรื่องชวนหงุดหงิดนั่นข้าก็หัวเราะไม่ออกอีกแล้วทำไมดีชักอยากจะฆ่าคนขึ้นมาแล้วคนที่ข้าอยากฆ่าชื่อเหนียนอิงแม่แท้ๆของข้าเองพ่อบอกว่าข้าแม่นั้นบาปหนักเกินไปแต่ผู้หญิงคนนี้ดันไม่รู้จักสำนึกประมาณตนเอาเสียเลยเนียนลูกแม่ลำบากมาแล้วนะลูกเนียนทำไมลูกผอมลงขนาดนี้พูดจริงหรือข้าเข้าวังมาอ้วนขึ้นทั้งรอบเลยนะแน่นอนว่าเป็นเพราะท้องเจ้าคิดถึงเขาตลอดยอมแม้แต่จะตัดขาดกับแม่เพื่อเข้าข้างเขาต่อให้พูดที่ไพเราะแค่ไหนเจ้าก็เป็นได้แค่อนุเนียนของแม่จะมาถูกกดขี่แบบนี้ได้ยังไงเนียนวางใจเถอะแม่ติดต่อพวกลุงฝ่ายพ่อเจ้าไว้แล้วตำแหน่งฮองเฮาต้องเป็นของเจ้าเท่านั้นเจ้าเข้ามาได้ยังไงแม่บอกว่าในวังมีเส้นสายอยู่บ้างเจ้ามาคนเดียวหรือแม่แค่มาพูดกับเจ้าไม่กี่คำเดียวก็ไปแล้วได้งั้นก็ง่ายแล้ว55เนียนจะพาแม่ไปไหนก็เจ้าบุกรุกเข้าวังหลวงเจ้าว่าข้าจะพาเจ้าไปไหนล่ะเจ้าจะทำถึงขนาดนี้เชียวหรือข้าเป็นแม่เจ้านะเจ้าจะฆ่าข้าหรือเงียบไปเลยน่ารำคาญดีมากเงียบสงบท่านหญิงให้ข้าน้อยไปแจ้งศักดิ์หน่อยเถอะเขาสติดีขึ้นแล้วหรือท่านหญิงรอสักครู่วินาทีนี้ความอยากฆ่าไม่ยิ่งพลุ่งพล่านขึ้นไปอีกท่านหญิงฮ่องเต้เชิญท่านเข้าไปเนียนมานี่สิข้าเพิ่งรู้ว่าเจ้าตั้งครรภ์
เด็กคนนี้เก็บไว้ไม่ได้เขาชื่อเซินจื้อเอี้ยนแน่นอนว่าข้าเรียกเขาว่าเจ้าหมาจนติดปากเราเป็นเพื่อนเล่นกันมาแต่เด็กฮองเฮาองค์ก่อนสิ้นพระชนได้มั่นหมายเราไว้ด้วยวาจาตกลงกันว่าพอข้าโตเป็นสาวเราจะแต่งงานกันเสวียนเนียนการมั่นหมายของเราถือเป็นโมฆะเจ้าหมาไม่เจอกันไม่กี่วันเจ้าทำเป็นเก๊กได้น่ากลัวอยู่นะเสวียนเนียนข้าพูดจริงนะพ่อเจ้ากุมอำนาจทหารฮองเฮาองค์ก่อนก็จากไปแล้วเสด็จพ่อยอมรับเจ้าไม่ได้ถ้าข้าแต่งเจ้าข้าก็จะกลายเป็นหนามตำตาเสด็จพ่อเสวียนเนียนถ้าข้าแต่งเจ้าข้าตายเจ้าก็ตายด้วยข้าตายได้แต่เจ้าตายไม่ได้ให้พ่อเจ้าไปชายแดนเจ้าก็ไปด้วยอยากกลับมาอย่างน้อยก่อนที่ข้าจะมีอำนาจเด็ดขาดปกป้องเจ้าได้อยากกลับมาเจ้าจะให้ข้ารอเจ้านานแค่ไหนไม่ต้องรอตอนนั้นข้าแทบจะโมโหตายหลังจากนั้น3 ปีข้าไม่ได้เจอเขาเลยพอใจอ่อนก็อยากบุกกลับเมืองหลวงให้ไวๆฆ่าคนที่รังแกเขาให้หมดดีที่เขาสมหวังฮ่องเติ้งก่อนสวรรคตเขาวางแผนมานานในที่สุดก็ขึ้นครองราชย์และเรียกพ่อข้ากลับเมืองหลวงฮ่องเต้เขาถูกข้าน้อยตามใจที่ชายแดนจนนิสัยเสียขอพระองค์อย่าถือสาเขาเลยในที่ลับไม่ต้องทำตัวเป็นทางการขนาดนี้หรอกเนียนเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วโกรธแล้วหรือฮ่องเต้ถอยไปหน่อยเจ้าขวางทางข้าแล้วเจ้าจะทำให้ข้าหาคนในดวงใจไม่ได้นะคนในดวงใจที่เจ้าจะหาหล่อเท่าข้าไหมล่ะน่ารักถูกใจเท่าข้าไหมไหนว่าเจ้าเปลี่ยนเป็นคนสุขุมโหดเหี้ยมแล้วไงทำไมยังทำตัวงี่เง่าแบบหมาอยู่อีกก็เพราะเป็นเนียนนี่นาเด็กคนนี้เก็บไว้ไม่ได้ข้าเป็นรัชทายาทเจ้าก็คือพระชายารัชทายาทข้าเป็นฮ่องเต้เจ้าก็คือฮองเฮาว่ากันว่าข้ากับเนียนมั่นหมายกันไว้นานแล้วในเมื่อข้าขึ้นครองราชย์แล้วตำแหน่งฮองเฮาก็ว่างอยู่อีกทั้งข้ากับเซินจื้อเอี้ยนก็รักกันพ่อข้าย่อมไม่ปฏิเสธแต่พระราชพิธีสถาปนายังเตรียมการอยู่ระหว่างนี้จึงยังต้องแยกกันอยู่ก่อนเซินจื้อเอี้ยนคนนี้บางทีก็เกินเหตุจริงๆตอนนี้ข้ากลับมาเมืองหลวงแล้วเขากลับกลายเป็นว่าไม่เจอข้าวันเดียวก็กินไม่ได้นอนไม่หลับฮ่องเต้ดีๆไม่ยอมเป็นกลับมาเป็นโจรย่องเบาที่ห้องข้าทุกคืนแถมยังเป็นโจรกระจอกที่มีใจแต่ไม่มีกลิ่นอีกดึกดื่นมาที่ห้องข้าจับมือข้าอยู่ตั้ง3-4 วันเจ้าหมาตกลงเจ้าไหวไม่ไหวเนี่ยบรรยากาศมันได้ขนาดนี้แล้วบางเรื่องมันก็น่าจะเป็นไปตามคันลองได้แล้วสิเจ้าหมาเจ้านี่ไม่ไหวจริงๆข้าว่าจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วพ่อข้าทุกคืนต้องจิบเหล้าสัก2 จอกได้ยินว่าเหล้านี้แรงมากเอาไว้ให้เจ้าหมาบางคนดื่มเพิ่มความกล้าก็พอดีเลยเนียนข้าเอาขนมดอกบ๊วยที่เจ้าชอบมาให้ทำไมมีเหล้าด้วยเสวียนเนียนพูดเพ้อเจ้ออะไรของเจ้าเรื่องชื่อเสียงของหญิงสาวจะมาบุ่มบ่ามแบบนี้ได้ยังไงแล้วตอนนี้เจ้าดึกดื่นมาทำอะไรอยู่ล่ะชายหญิงตามลำพังในค่ำคืนมืดมิดลมแรงคิดดูสิน่าอายนะเรื่องชื่อเสียงหญิงสาวน่ะอีกอย่างเรื่องนี้ต้องโทษเจ้าโทษข้าหรือ3 ปีที่ข้าอยู่ชายแดนเรื่องระหว่างชายหญิงข้าฟังมาเยอะเห็นมาก็มากด้วยทั้งวันผู้ชายรวมหัวกันเล่าเรื่องตลกโลกี้ตอนแรกข้ายังเขินอยู่ในเมื่อยังไงเขาก็เป็นคนของข้าเร็วไปสัก2-3 วันก็ไม่เป็นไรหรอกดื่มไหมถ้าไม่ไหวจริงๆเจ้าก็อย่ามาเลยดีกว่าเห็นแต่กินไม่ได้เจ้าไม่ทรมานหรือข้าน่ะทรมานนะพรุ่งนี้ข้าจะไปเร่งกรมพิธีให้เลื่อนวันอภิเษกให้เร็วที่สุดข้ารู้สึกไม่ดีเลยเจ้าเป็นอะไรไปเจ้าอย่ากลัวนะข้าเสวียนเนียนไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดินแต่วินาทีนั้นข้ากลัวจะตายให้ได้จริงๆคนของข้าอยู่นอกจวนแม่ทัพไปเรียกเขาให้ไปตามหมอหลวงมาไม่เป็นไรนะเซินจื้อเอี้ยนฮ่องเต้ทรงต้องยาพิษร้ายแรง
ดีที่พิษยังไม่ลึกรักษาชีวิตไว้ได้ชั่วคราวต้องยาพิษเป็นไปได้ยังไงของที่เขากินมีคนชิมตรวจพิษทุกอย่างเหล้าจอกนั้นเขาไว้ใจข้าเกินไปอยู่กับข้าเขาไม่ระแวดระวังอะไรเลยเขาเพิ่งดื่มเหล้าไปจอกหนึ่งยาพิษอยู่ในเหล้าคุณหนูเสวียนเหล้านี้มาจากที่ใดเดิมทีเป็นเหล้าที่พ่อข้าดื่มทุกคืนหมอหลวงหยิบหีบยาตามข้ามาไปพบพ่อข้าพ่อช่วยเขาทีหมอหลวงเร็วเข้าช่วยเขาทีคุณหนูเสวียท่านแม่ทัพเสวียข้าน้อยไร้ความสามารถเป็นไปไม่ได้พ่อมองข้าสิข้าเนียนนะเนียนอย่าแก้แค้นการฆ่าบาปหนักเกินไปเซินจื้อเอี้ยนพ่อข้าตายแล้วแม่ทัพเสวียประจำการชายแดนหลายปีเหนียนอิงทนเหงาไม่ไหวล่อเป็นชู้กับหวังซิงข้างบ้านอีกทั้งยังตั้งครรภ์แล้วด้วยนางหมายจะวางยาฆ่าแม่ทัพเพื่อให้ลูกนอกสมรสในนามทายาทที่แม่ทัพทิ้งไว้สืบทอดเส้นสายและสมบัติตระกูลเสวียอย่างชอบธรรมนางถึงกับวางแผนให้ท่านพี่ที่จะได้เป็นฮองเฮาคอยอุ้มชูเขาในอนาคตเจ้าลูกชูนั่นนางวางแผนได้แยบยลจริงๆแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้แผนของนางสะดุดนางถึงกับเตรียมจอกที่สองไว้พ่อข้าไม่เคยระแวงนางเลยแม่ทัพใหญ่ทั้งคนกลับต้องตายอย่างน่าอนาถหากเรื่องอื้อฉาวของเหนียนอิงแพร่ออกไปก็จะเสียต่อชื่อเสียงของคุณหนูอย่างมากและยังทำให้แม่ทัพเสวียถูกนินทาว่าร้ายแม้ตายไปแล้วฮ่องเต้จึงปิดเรื่องนี้ไว้ส่วนเหนียนอิงวิธีทรมานคนหนึ่งคนนั้นมีมากมายอย่างทรมานยิ่งกว่าตายต่างหากคือการลงโทษที่ดีที่สุดดีข้าเข้าใจแล้วข้าเข้าใจแม่ทัพใหญ่ถูกภรรยาสมคบวางยาฆ่ามันน่าอับอายจริงๆตายเพราะปกป้องฮ่องเต้อย่างน้อยก็รักษาเกียรติยศไว้ได้ทั้งชีวิตเดิมทีฮ่องเต้อยากอยู่เป็นเพื่อนคุณหนูตลอดเพียงแต่การว่าราชการเช้าเลื่อนไม่ได้ดีเซินจื้อเอี้ยนเพลิกว่าราชการก็รีบมาที่จวนแม่ทัพเป็นเพื่อนข้าวันรุ่งขึ้นฟ้ายังไม่สางก็ต้องรีบปรับวางเตรียมว่าราชการทุกวันเป็นแบบนี้ข้ารู้ว่าเขาเหนื่อยมากแต่ในช่วงเวลาแบบนี้ข้าก็ขาดเขาไม่ได้จริงๆทั้งที่ในตัวเจ้ายังมีพิษตกค้างยังไม่หมดยังต้องให้เจ้าตรากตรำขนาดนี้นี่เป็นข่าวดีเพียงข่าวเดียวที่ข้าได้ยินในช่วงนี้อยากบอกเขาว่าเจ้าหมาเจ้าก็เก่งอยู่นะเสวียนเนียนๆเจ้ามาเสียทีโอ้ยเป็นฮ่องเต้นี่มันน่าเบื่อเกินไปแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันฮ่องเต้ผู้เย็นชาไร้หัวใจคนนั้นหายไปไหนพวกนี้เป็นบ้ากันหรือเปล่าแค่ดีกาทูลถามสารทุกสุขดิบก็กองเป็นภูเขาทุกคนข้าเหนื่อยจังแล้วก็อันนี้ขนาดเบญจมาศในสวนหลวงปีนี้บานใหญ่เป็นพิเศษยังต้องเขียนฎีกามาบอกเลยเขาว่างมากไปหรือเปล่าเขานี่โดนพิษเล่นงานแล้วฮ่องเต้พิษเก่าที่ตกค้างยังชำระไม่หมดสนิทบวกกับการจัดงานศพแม่ทัพเสวียที่ตรากตรำเกินไปทำให้พิษในกายกำเริบอีกครั้งหมอหลวงบอกว่าไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตเรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นเขาลืมไปหมดสิ้นตอนนี้ฮ่องเต้เชื่อสนิทใจว่าตนขึ้นครองราชย์มาอย่างสบายๆไม่เคยลำบากเลยสักนิดและกับคุณหนูก็ราบรื่นดีมาตลอดเห็นไหมนิสัยกลับไปเป็นเหมือนตอนเป็นรัชทายาทเลย
เซินจื้อเอี้ยนข้าท้องแล้วไอสารเลวตัวไหนมารังแกเจ้าข้าจะไปเอามีดฟันมันให้ตายต้องฟันมันแหละทำท้องข้าใหญ่ขนาดนี้แล้วเจ้าตัวการก็เพ่นหนีไปเลยเจ้าหมาเจ้าว่าข้าควรทำยังไงดีเจ้าท้องจริงๆหรือไม่ได้หลอกข้านะเสวียนเนียนเจ้าออกไปก่อนปล่อยให้ข้าอยู่เงียบๆคนเดียวคุณหนูเด็กคนนี้มาผิดเวลาจริงๆทำไมล่ะก็สนุกดีออกด้วยความที่ฮ่องเต้ใส่ใจคุณหนูยามมีสติและเด็กคนนี้เกิดในวันที่ทรงต้องพิษฮ่องเต้ก็จะไม่มีวันยอมให้คุณหนูเสี่ยงชีวิตคลอดออกมาเด็ดขาดลองคิดดูสิข้าน้อยขอเข้าไปก่อนนะคราวนี้ถึงตาข้าเป็นฝ่ายบ้างแล้วนิสัยตอนเซินจื้อเอี้ยนมีสติเรื่องแบบนี้เขาทำได้จริงๆนั่นแหละแย่แล้วข้าควรภาวนาให้เขาอย่าเพิ่งความจำกลับมาก่อนที่ข้าจะคลอดหรือว่าควรรีบวางแผนหอบท้องหนีดีตามองค์การสวรรค์ฮ่องเต้มีพระบัญชาว่านางเสวียนเนียนๆอ่อนโยนเมตตาขอแต่งตั้งเป็นพระสนมเอกตามนี้สุดท้ายเซินจื้อเอี้ยนก็เอาชนะความขมขื่นที่ต้องถูกสวมเข้ากัดฟันแต่งตั้งข้าเป็นพระสนมเอกเพื่อช่วยคนอื่นเลี้ยงลูกถึงขั้นจะยกบัลลังก์ให้ลูกนอกไส้ต้องยอมรับเลยว่าหลี่กงเป็นคนที่มีปัญญาเฉียบแหลมเข้าจับทางความคิดของเซินจื้อเอี้ยนได้แม่นยำหมอหลวงบอกว่าพิษนั้นแรงเกินไปมีโอกาสสูงที่จะกระทบต่อเด็กเพื่อร่างกายของเจ้าเด็กคนนี้ดีนักนะเซินจื้อเอี้ยนเจ้าให้ข้าเป็นอนุตอนนี้ยังจะให้ข้าทำแท้งลูกอีกต่อไปเจ้าจะมาอ้างอะไรอีกว่าลูกคนแรกต้องเป็นลูกของมเหสีเอกเท่านั้นเรื่องเหลวไหลแบบนั้นนะหรือเนียนจะพูดเพ้อเจ้ออะไรข้าจะคิดแบบนั้นได้ยังไงข้าไม่สนใจในใจเจ้าก็คิดแบบนี้แหละไม่งั้นเจ้าก็อธิบายมาสิทำไมข้าจากว่าที่ฮองเฮาดีๆถึงถูกลดเป็นแค่พระสนมเอกขึ้นมาเจ้ามันก็แค่คนไร้หัวใจตอนนี้เจ้าไม่ต้องการแม้แต่ลูกของเราแล้วการรับมือกับคนที่งอนเพี้ยนอย่างเซินจื้อเอี้ยนเคล็ดลับมีแค่ข้อเดียวนั่นคือต้องมีเหตุผลเหนือกว่าเขาเถียงข้างๆคูๆไปเลยขอแค่ข้าดูพอคนที่รู้สึกผิดก็จะเป็นเขาเองตอนนั้นข้าเข้าใจผิดอะไรหรือในสายตาเจ้าข้าเสวียนเนียนเป็นผู้หญิงประเภทเจ้าชู้หลายใจหรือทั้งที่รับปากว่าจะแต่งกับเจ้าแล้วยังจะล่อไปมีอะไรกับคนอื่นลับหลังเจ้าเซินจื้อเอี้ยนเจ้าไม่ไว้ใจข้าเลยสักนิดนี่มันเรื่องอะไรกันแน่ความทรงจำของข้าเองชัดๆว่ายังไม่ได้ร่วมหอกับเมียแต่ตอนนี้เมียก็ตั้งครรภ์จริงๆเสียด้วยโจทย์นี้จะแก้ยังไงดีทะเลาะจนเหนื่อยแล้วนอนดีกว่ายังไงตอนนี้ข้าก็เป็นพระสนมเอกนอนที่ของเจ้าก็ชอบทำดีออกคืนนั้นที่ได้นอนข้างๆเซินจื้อเอี้ยนข้าหลับสบายใจอย่างที่สุดเซินจื้อเอี้ยนอดข้าไว้ในหัวก็ไม่ต้องมาครุ่นคิดเรื่องโดนสวมเขาอีกหลับสนิทจริงๆจนกระทั่งเราสองคนลืมไปสนิทเลยว่ายังมีคนนอนอยู่หน้าประตูนายทั้งสองยังไม่ออกปากใครจะกล้าขยับหลักก็ปล่อยให้เขานอนไปเถอะข้าทำเจ้าตื่นหรือยังเช้าอยู่นอนต่ออีกหน่อยสิอยู่ๆเจ้าหมาก็กลับมาอ่อนโยนแบบนี้ข้าเลยยังไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่เจ้าจะไปว่าราชการเช้าแล้วหรือข้าก็อยากไปด้วยนะข้ากล้าพาเจ้าไปเจ้ากล้าไปไหมล่ะไปสิใครไม่ไปคนนั้นเป็นลูกหมาไปกันเถอะเจ้าแต่งตัวแบบนี้ตามข้าไปออกว่าราชการพรุ่งนี้คงมีขุนนางถวายฎีกาด่าเจ้าว่าเป็นนางมารปั่นป่วนบ้านเมืองแน่ใช่สินะนางมารที่เป็นไม่ได้แม้แต่ฮองเฮาพระราชพิธีสถาปนาฮองเฮากำลังเตรียมการอยู่อีกสัก10 วันก็เสร็จทำให้เนียนๆของเราต้องลำบากเสียแล้วก็ได้ข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนเกือบลืมไปว่ายังมีเรื่องกวนใจนี่ต้องจัดการดูท่าแล้วเจ้าคงเป็นนางมารไม่ได้ชั่วคราวกลับไปนอนงีบต่อก่อนเถอะแล้วค่อยไปจัดการ2 ตัวปัญหาเหนียนอิงกับหวังซิงให้เรียบร้อยเซินจื้อเอี้ยนที่ปล่อยตัวตามใจเลยเรียกเขาว่าเจ้าหวังข้างบ้านทุกวันข้าผิดเองแล้วที่ตกลงกันว่าใครไม่ไปคนนั้นเป็นหมาตอนนี้ข้าไม่ไปแล้วงั้นใครเป็นหมาล่ะว้าวเจ้าหมาจะไปออกว่าราชการแล้วเนียนก็ต้องอยู่ดีๆนะไปสิมองเขาแล้วในหัวข้าก็ผุดความคิดดีๆสุดยอดขึ้นมาอย่างหนึ่ง
แม่ของพระสนมเสวียเสียสามีไปสมองถูกกระทบกระเทือนจนสติเพี้ยนอยู่ดีๆก็จะขอพบพระสนมเสวียให้ได้พอถูกฮ่องเต้ตวาดกลับลอบย่องเข้าวังมาคุณพระใจกล้าเกินไปแล้วมั้งนี่ยังไม่เท่าไหร่พอเขาเห็นพระสนมเสวียก็ถือมีดพุ่งเข้าใส่เลยปากก็ร้องว่าจะพาพระสนมเสวียไปอยู่กับแม่ทัพด้วยกันแล้วท่านสนมไม่เป็นอะไรใช่ไหมข้ามองข่าวลือที่ข้าปล่อยเองกับมือแพร่สะพัดไปทั่วทั้งวังอย่างพึงพอใจจริงๆก็เรียกว่าข่าวลือไม่ได้เต็มปากเพราะเรื่องนี้ข้าเป็นคนฟันธงปิดคดีให้มันเองเลยเนียนอิงลอบบุกเข้าวังอีกทั้งหมายปองร้ายพระสนมและทายาทหลวงข้อหานี้หนักหนาเลยล่ะหลีกกงส่งราชองค์การออกไปแล้วหรือยังเรียนท่านหญิงข้าน้อยได้ออกราชองค์การในนามฮ่องเต้ไปแล้วเห็นแก่ที่เนียนอิงสติวิปลาสโทษตายยกเว้นได้แต่โทษไปหนีไม่พ้นจัดการโกนผมบวชนางทันทีส่งไปวัดหลวงที่สภาพแร้นแค้นที่สุดให้ฉันมังสวิรัติสวดมนต์ทุกวันนางทนเหงาไม่ไหวไม่ใช่หรืองั้นก็ให้นางอยู่อย่างเดียวดายในเขาทั้งชาตินี้ไปเลยข้าจะไม่เอาชีวิตนางความตายมันง่ายเกินไปแม่ชีในวัดน้อยคนนักที่ใจดีอย่างเนียนอิงที่เสแสร้งอ่อนหวานแบบนี้เข้าไปก็มีแต่จะถูกรังแกจนไม่เหลือซากนี่ก็ถือว่าทำตามคำสั่งเสียพ่อที่ห้ามฆ่านางไปด้วยแน่นอนที่สำคัญที่สุดคือข้าแฉเรื่องที่ข้าตั้งครรภ์ออกไปจนหมดเปลือกตอนนี้ทั้งแผ่นดินรู้กันหมดแล้วเจ้าหมาอย่าได้หวังจะแอบให้ข้าทำแท้งอีกเลยไปเชิญหมอหลวงมาสันจื้อเอี้ยนเจ้าเรียกหมอหลวงมาทำไมเจ้าไม่ได้จะบังคับกรอกยาขับลูกข้าใช่ไหมเสวียนเนียนๆดูสภาพข้าตอนนี้สิเจ้าว่าข้าจะกล้าหรือจริงด้วยฮ่าเกือบลืมไปว่าเจ้าเป็นเจ้าหมาขี้ขลาดเงียบไปเลยความอ่อนโยนของเจ้าหมาก็แค่ชั่วครู่จริงๆด้วยเห็นไหมนี่ก็เผยท่าแท้ออกมาแล้วในเมื่อไม่ทำแท้งงั้นเช้าตรู่เจ้าเรียกหมอหลวงมาทำไมให้หมอหลวงตรวจดูให้ดีอีกครั้งถ้าพิษในตัวเด็กมีปัญหาใหญ่จริงๆข้าก็ยังไงก็ไม่มีวันเอาชีวิตเจ้าไปเสี่ยงเด็ดขาดอีกอย่างเจ้าก็ปล่อยข่าวลือไปทั่วทั้งวังไม่ใช่หรือว่าเจ้าบาดเจ็บตอนนี้ข้างนอกมีสายตาหลายคู่จับจ้องเจ้าอยู่ไม่เรียกหมอหลวงมาเล่นละครหน่อยจะปิดฉากยังไงไหวขอแสดงความยินดีฮ่องเต้พื้นฐานพระวรากายท่านสนมแข็งแรงมากตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีก่อนหน้านี้ข้าต้องยาพิษร้ายแรงเรื่องนี้เจ้าก็รู้มันมีผลต่อทารกในครรภ์หรือไม่เนียนกับคันนี้ข้าขอมอบหมายให้เจ้าดูแลทั้งหมดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าต้องการผลลัพธ์เดียวคือต้องรับประกันว่าร่างกายเนียนปลอดภัยไร้กังวลดีกาทูลถามสารทุกพวกนี้น่าเบื่อเหลือเกินเนียนฉลาดที่สุดแล้วช่วยข้าเขียนตอบให้หน่อยก็พอเรื่องการจัดการเหนียนอิงข้ารู้แล้วถ้าเจ้าลงมือไม่ลงอันที่จริงข้าทำแทนให้ก็ได้ให้ตายสินี่เขากำลังตำหนิข้าว่าวิธีแก้แค้นไม่โหดพอหรือให้นางถูกทรมานไปตลอดชีวิตที่เหลือนี่ยังไม่เรียกว่าโหดอีกหรือแต่ก็จริงคงเทียบไม่ได้กับไอ้ฮ่องเต้หมาใจโหดเหี้ยมแบบเขาหรอกถ้าเป็นเจ้าลงมือเจ้าจะทำยังไงลองว่ามาฟังหน่อยสิช่างเธอแบบนี้ก็ดีแล้วถือเสียว่าสมบุญให้ลูกของเราก็แล้วกันและหวังซิงล่ะเจ้าคิดออกหรือยังว่าจะจัดการยังไงฮ่าภรรยาและอนุของพี่หวังคนนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ชื่อพวกนี้นะพี่หวังข้านึกขึ้นได้ว่าที่บ้านยังตุนซุปทิ้งไว้ในหม้อข้าขอตัวก่อนนะได้ยินไหมท่านขุนนางหวังซิงมีรสนิยมแปลกๆเหมือนชอบขโมยเสื้อในของผู้หญิงจริงนะญาติข้าเห็นกับตาใครจะเอาเสื้อในตัวเองไปให้ผู้ชายแปลกหน้าหรืองั้นก็ต้องเป็นเขาขโมยมาแน่ได้ยินว่าท่านขุนนางหวังทุกวันยังต้องเอาเสื้อในพวกนี้มาคุยดูเหมือนฮ่องเต้พลิกป้ายเลือกสนมตัดสินใจว่าคืนนี้จะกอดตัวไหนนอนเป็นไงละครเรื่องนี้ใช้ได้ไหมหวังซิงชอบขโมยเมียชาวบ้านไม่ใช่หรือข้อหานี้ของข้าก็ไม่ถือว่าใส่ร้ายเขาเกินไปหรอกนะให้ถอดยศตำแหน่งทั้งหมดทันทีห้ามรับราชการอีกตลอดชีวิตเสวียนเนียนเรื่องข้างนอกข้ารู้หมดแล้วข้าขอแทนพ่อข้าว่าขอโทษแต่เจ้าพอจะละเว้นพ่อข้าได้ไหมหวังชงฮวาเจ้าหันไปมองนอกหน้าต่างสีฟ้าสว่างแล้วเลิกฝันกลางวันได้แล้วเถอะ
ข้าไม่เข้าใจพวกเราได้กว่าเจ้าตรงไหนกันทำไมในสายตาฮ่องเต้ถึงมีแค่เจ้าคนเดียวไม่ใช่ว่าข้าไม่แย่งชิงพวกนางสู้กันในวังหลังทุกวันจนหัวร้างเลือดออกแต่ปัญหาคือหวังฉงฮวาเจ้าเข้าใจให้ดีเซินจื้อเอี้ยนเขาเป็นสามีของข้าเสวียนเนียนๆมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเขารับปากกับข้ามานานแล้วว่าชาตินี้จะแต่งกับข้าเพียงคนเดียวถ้าไม่ใช่เพราะฮ่องเติ้งก่อนเกิดบ้าขึ้นมาใช้พระราชองค์การบังคับให้เขารับพวกเจ้าลูกสาวขุนนางใหญ่เขาหวังเขาไม่อยากข้องเกี่ยวอะไรกับพวกเจ้าเลยวันที่เขาขึ้นครองราชย์เขาถามพวกเจ้าทุกคนด้วยตัวเองใครที่อยากไปเขาเขียนหนังสืออยากให้คืนอิสระให้เจ้าไปแต่งงานใครมีคนในใจอยู่แล้วเขาก็จัดงานแต่งให้เองใครอยากอยู่คนเดียวอย่างอิสระเขาก็ส่งเงินส่งคนคอยปกป้องให้หวังฉงฮวาเป็นเจ้าเองที่หลงไหลในความมั่งคั่งเป็นเจ้าเองที่คิดว่าตัวเองไต่เต้าขึ้นได้ไม่ยอมสละตำแหน่งสนมดื้อจะอยู่ต่อตอนนี้เจ้ากลับมาโทษเซินจื้อเอี้ยนว่าทำพวกเจ้าเป็นเครื่องประดับจะเอาทั้งสองอย่างเจ้าเอาหน้าที่ไหนมาตะโกนว่าไม่ยุติธรรมข้าจะคอยดูข้าจะเบิ่งตักว้างคอยดูจุดจบอันน่าอเนจอนาถของเจ้าอยู่ในวังหลังนี้แหละหลี่กงส่งราชองค์การของข้าให้นางใส่หัวไปตำหนักเย็นเดี๋ยวนี้ตำหนักเย็นด้วยแค่นางโง่อย่างนางยังไม่คู่ควรจะอยู่ที่ของข้าเลยหลี่กงส่งนางไปอยู่ลานที่เปลี่ยวและโทรมที่สุดในวังหลังถ้าไม่มีคำสั่งข้าห้ามออกมาตลอดกาลเนียนตกลงเมื่อไหร่เจ้าถึงจะย้ายออกจากตำหนักเย็นสักทีข้าก็ย้ายแล้วไงข้าอยู่ที่ตำหนักเฉียนชิงของเจ้าทุกวันเลยนะข้าหมายถึงย้ายเข้าตำหนักของตัวเองหองเฮาทุกยุคล้วนมีตำหนักบรรทมเฉพาะตัวแต่ข้าว่าตำหนักเย็นนั่นก็ดีออกทั้งมีลานกว้างไว้ฝึกวิทยายุทธทั้งมีชิงช้าหยกขาวข้าไม่ย้ายหรอกเจ้าอยากอยู่ที่ไหนก็อยู่เถอะหลี่กงสั่งกรมโยธาปลดป้ายตำหนักเย็นให้ข้าเปลี่ยนเป็นตำหนักบรรทมฮองเฮาไปเลยแล้วบูรณะใหม่ทั้งหมดตามมาตรฐานสูงสุดของฮองเฮาช่วงนี้ข้าก็อยู่ที่ตำหนักเฉียนชิงมาตลอดพอว่างเบื่อก็เรียกพระสนมพันปีทั้งสามที่ย้ายออกจากตำหนักเย็นแล้วมาเล่นเพ่เป็นเพื่อนสีเดียวล้วนจ่ายเงินมานอกจากเล่นเพ่สิ่งที่ข้าชอบทำที่สุดคือไปเดินบนหน้าลานที่หวังชุยฮวาถูกกักขังก็ช่วยไม่ได้ใครให้ข้าเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นล่ะเสวียนเนียนเจ้ามาอวดอะไรที่นี่ทุกวันเจ้าไม่กลัวข้าวิ่งออกไปทำให้เจ้าแท้งลูกหรือโอยข้ากลัวจังเลยพวกเจ้าได้ยินไหมราษฎรชั่วจะทำร้ายข้าพวกเจ้าต้องปกป้องข้าให้ดีนะต่อมาหวังชุยฮวาชินจนเป็นนิสัยเมินข้าไปเลยตรงๆข้าก็เลยรู้สึกว่าไม่สนุกแล้วดีที่ท้องข้าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอีกไม่นานก็จะมีลูกให้ทะเลาะด้วยแล้วขอแสดงความยินดีฮ่องเต้ท่านหญิงประสูติพระโอรสแล้วดีอีก15 ปีค่อยสู้ต่อหมายความว่าไงอะไรอีก15 ปีค่อยสู้ต่อพอเจ้าหนูนี่อายุครบ15ข้าจะสละราชบัลลังก์ให้เขาทันทีให้เขาไปเป็นฮ่องเต้เจ้าคิดเร็วไปหน่อยหรือเปล่าเขาเพิ่งเกิดมายังไม่ถึงครึ่งชั่วยามเองนะนี่เป็นฮ่องเต้มันเหนื่อยเกินไปทุกวันต้องตื่นเช้าไปออกว่าราชการข้าก็เลยอยากเกษียณเร็วๆทุกเช้าจะได้กอดเมียนอนตื่นสายๆก็แค่นั้นแหละเพื่อจะได้นอนตื่นสายทุกวันเจ้าถึงขั้นไม่อยากเป็นฮ่องเต้ผู้สูงสุดในแผ่นดินเลยหรือเจ้าหมานี่ไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังเลยจริงๆวิธีปล่อยเบลอสุดขั้วแบบนี้ช่างมีสไตล์แบบข้าเสียจริง